สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับพาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยพรกินรีการช่างครับคันนี้แกะกล่องมา9 ปีครับ9 ปีเต็มโอ้สภาพยังสวยเลยแท็กนี่เปลี่ยนไปชุดหนึ่งครับนะอันนี้ชุด2นะครับ9 ปีดูสภาพดิเละเลยครับนะไปแท็ก85 เซนนะหรือว่าแท็กใหญ่มากครับพลกินรีที่มานปลาเหลิมครับจากสิงห์บุรีอันนี้ลูกชายขับครับนะลูกชายขับพ่อขับคันใหม่ลูกขับคันเก่าไปเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ข้าวก็ไม่ค่อยจะสวยนะครับข้าวบางมากครับนี่หญ้าเยอะมากวิ่งกระชูดครับงานนี้คอยดูวิ่งให้ดูนะตัวเดินไฮแดกครับดูว่าไฮดาร์กแต่ว่าทางทีมงานนะเรียกว่าแม็ก150ครับนะโอ้ดูรถ9 ปีดิบอกว่าขายไหมถามบอกว่าขายไหมครับว่าถ้าขายเท่าไหร่ล้านต้นๆครับเลททั้งคันเห็นอย่างนี้อุ้ม2 ตันครึ่งนะครับพรกินรีการช่างออกแบบไม่เหมือนใครครับไปแล้วพี่น้องเอ้ยคนเดียวเด้อเดี๋ยวผมจะตั้งลำก่อนครับมาแล้วครับพรกินรีแกะกล่องมา9 ปีจัดเต็มครับข้าวบางมากวิ่งกระชูดครับนะเดี๋ยวผมจะเดินเช็คข้าวหล่นไหมข้าวร่วงไหมโอ้โครงสร้างเขาเปรี้ยนะรถ9 ปีรถคันนี้ใช้ไปเถอะ20 ปีได้ครับนะโอ้ยเขาพวกใครได้เด้อพี่น้องเฮ้ยสงสารเจ้าของนาเหลือเกินข้าวบางมากปากกว้างมัน3 เมตรครับโอ้บาดก็บาดวิ่งสุดจัดจริงๆครับเหตุผลที่วิ่งเร็วเพราะว่าข้าวบางนะครับคือแทบจะไม่มีข้าวครับจะมีส่วนใหญ่จะเป็นหญ้านะครับก็สามารถวิ่งเร็วได้แต่ถ้าข้าวหนาข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยข้าวล้มข้าวนอนก็จะเดินเครื่องช้าครับนะตัวนี้น่าจะเจไฟนะตัวเดินไม่เหมือนใครครับนะน่าจะกัดขึ้นมาเองแข็งมากครับนะตัวเดินแข็งอย่างดีครับนะอย่างดีเลยไฮเดดนะครับนะโครงสร้างของเขาเห็นอย่างนี้อุ้มได้เยอะครับนะ2 ตันครึ่งกันนะแกเกี่ยวหญ้าแกก็วิ่งเต็มที่ครับนะนี่ไรทำไงนี่ไม่ต้องเกี่ยวแล้วครับตรงนี้เกี่ยวไม่ได้เดี๋ยว
กี่ยวไหมหรือว่าวิ่งเฉยๆเดี๋ยวตรงนี้จะมาลอกนาให้ครับนะที่นาสูงอาจจะโอ้มีบ้างครับมีบ้างอยู่ยัดเต็มเลยลูกพี่วิ่งตามไม่ได้พี่น้องมันหญ้ามันเยอะน่าจะสะดุดล้มครับจริงแล้วทีมงานป๋าเหลิมมาจากสิงห์บุรีครับนะสิงห์บุรีผมนี่บุกไปประจำเลยครับ โอ้เลดก็ทนดีนะเลดที่เงาก็จะบางหน่อยนะที่เราดูตามรถเกี่ยวแต่ถ้าเลด304นี่จะหนานะที่ว่าเขาเอาทำไม่ว่าจะเป็นถังอุ้มนะพวกอำนวยกันช่างครับนะปานอย่างเงี้ยนะครับที่ว่าไม่เงานะเลดจะหนาครับนะแต่ถ้าเงาเลดจะบางหน่อยโอ้ยข้าวทำไงได้ครับนะก็ต้องเกี่ยวครับนะได้สักตันก็เอาครับนะโอ้ยฟาดจริงๆอันนี้น้ำไม่ค่อยเสมอครับถ้าเสมอนี่จะแรงกว่านี้ผมชอบใบแท็กเขานะ85 เซนนี่ทำให้ติดลมยากครับตรงนั้นจะเป็นข้าวเหลืองๆหน่อยแถวบุรีรัมย์ก็จะทำข้าวมะลิหมดเลยครับนะปัจจุบันอยู่ที่กิโลละ12 บาทนิดๆนะครับ12 บาท 50ประมาณนี้ไม่ถึง13 บาทครับนะจริงๆถ้านาอย่างนี้นี่ทำบัญชีที่ขาดทุน 100% ครับนะเพราะว่าขาดน้ำครับขาดน้ำปีนี้บุรีรัมย์ขาดน้ำเป็นรถพี่จัดเต็มเลยเอาตัดตรงนี้แล้วพี่ตายาเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่ามีข้าวตกข้าวหล่นไหมแหวกให้ดูเลยพี่น้องมีแต่ข้าวรีบนะครับเกี่ยวเร็วเกี่ยวช้าก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวผมเดินเช็คนะมีหล่นไหมเห็นแต่ข้าวรีบครับที่หล่นนะข้าวที่ไม่มีเม็ดข้างในครับนะข้าวที่เป็นโปลิโอข้าวรีบเฮ้ยมีไร่นี่3 ไร่วิ่งไม่ถึง10 นาทีครับนะข้าวบางด้านสุดๆครับคุ้งเลยครับจริงๆผมว่าจะมาวิ่งวัดกันหน่อย
ตัวนี้นะไอ้หญ้าตัวนี้นี่โดนไม่ได้ครับนะมันจะแทงเข้าไปในกางเกงยีนเลยครับนะครับแทงทะลุเลยดูหญ้าอะไรครับอันตรายมากๆยิ่งกว่าหญ้าเจ้าชู้นะแทงทะลุรองเท้าเจ็บมากครับนะปัจจุบันพรกินรีก็อยู่ที่2,580,000นะครับแต่ตู้แอร์ก็น่าจะสั่งได้ครับนะอันนี้ถอดออกหมดเลยชอบเปลือยครับนะเรียบร้อยครับวิ่งแรกวิดีโอชุดนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยชาติเจริญทรัพย์ครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ